สบายดีมาเจอกันแล้วกับช่องดีน้อยก้อยปลาซิวมาทานผู้ชมมาสอบกินข้าววันเกิดมานี่จะพามากินกะเพรายงมือจะกินอะไรอืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะเอาไว้เจอกันกับคลิปต่อไป